เฮ้ ทุกคน ใครที่พลาดดู Golden Globe Awards 2026 ที่ผ่านมาคือพลาดมาก พลาดแบบตะโกน เพราะปีนี้มันไม่ใช่แค่งานแจกรางวัล แต่มันคือคอนเสิร์ต K-POP สาขาฮอลลีวูดครับ ใครจะไปคิดว่าการ์ตูนสาวน้อย K-POP ปราบปีศาจจะเดินสับขึ้นไปปาดหน้าหนังฟอร์มยักษ์อย่างอวตารหรือแม่มดเขียววิกเก็ตจนร่วงไปกองกับพื้น วันนี้ไอซ์จะมาเมาส์ให้ฟังว่าทำไมเพลง Golden และหนัง K-POP Demon Hunters ถึงกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่โลกต้องจารึก เรื่องมันเริ่มที่งานลูกโลกทองคำครั้งที่ 83 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2026 ครับ ปีนี้พิธีกรคือชีนิกกี้เกรเซอร์ปากแซบไฟลุก แต่ที่พีคกว่าคือสาขา Best Original Song และ Best Animated Motion Picture คู่แข่งปีนี้คือโหดเหมือนโกรธกันมา ทั้งอวตาร Fire and Ash Wicked for Good แล้วก็ Sinners คือระดับตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้น แต่ผู้ชนะคือแทน K-POP Demon Hunters จาก Netflix จ้า คืออารมณ์แบบมวยวัดล้มแชมป์โลก แต่มันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับทุกคน เพราะเบื้องหลังความปังนี้มันมีสตอรี่ระดับหนังดราม่าเกาหลีซ่อนอยู่ ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวแม่ของงานนี้ คุณอีแจหรือคิมอึนแจครับ เห็นเธอสวยฉ่ำมงลงบนเวทีแบบนี้ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครน้ำเน่า รู้ไหมว่าเธอเป็นเด็กฝึกค่าย SM Entertainment ตั้งแต่อายุ 11 ขวบ ฝึกหนักมาก ตื่น 7 โมง ซ้อมเต้น 6 ชั่วโมง ร้องเพลงอีก 6 ชั่วโมง ลากยาวไปถึง 5 ทุ่มทุกวัน ฝึกไป 12 ปี ย้ำว่า 12 ปีนะ นานกว่าเราเรียนประถมอีก แต่สุดท้าย ตุ๊บ ไม่ได้เดบิวต์จ้า โดนเทเพราะเหตุผลสุดเจ็บจี๊ดว่า เสียงยังดีไม่พอ เป็นผมนี่คือกลับบ้านไปนอนร้องไห้กอดหมอนเน่าแล้วนะ แต่อีแจไม่จ้ะ เธอบินไปเรียนต่อที่ NYU กลับมาแต่งเพลงให้ Red Velvet เพลง Psycho นั่นแหละฝีมือเธอ และสุดท้ายกลับมาร้องเพลงประกอบหนัง จนได้รางวัลระดับโลก แล้วประโยคเด็ดบนเวทีที่ทำเอาคนร้องไห้ทั้งฮอคือ rejection is redirection หรือการถูกปฏิเสธคือการเปลี่ยนทิศทางไปสู่สิ่งใหม่ คมกริบบาดลึกยิ่งกว่ามีดหมอ นี่แหละครับชัยชนะของคนที่ไม่ยอมแพ้ I just want to say this award goes to people who've had their doors closed at them, and that I can confidently say rejection is redirection. And so never give up. And you know, it's never too late to shine like you were born to be. มาที่ตัวเพลง Golden บ้าง บอกเลยว่าเพลงนี้คือลูกผสมข้ามสายพันธุ์ที่ลงตัวเวอร์เป็นการจับมือกันระหว่าง The Black Label ค่ายของเฮีย Teddy Park ผู้สร้าง Blackpink มาเจอกับฝั่ง Broadway ฟังดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ใช่ไหมฮิปฮอปเกาหลีกับละครเวทีเนี่ยนะแต่ผลออกมาคือจึ้งท่อนพีคของเพลงนี้อีแจงต้องฟาดไฮโน้ตไปถึง A5 หรือลาสูงคือสูงแบบสูงจนนกบินผ่านต้องร่วงอ่ะแถมยังมีวิสโตโน้ตเสียงหวีดที่แตะถึงโน้ต D6 ในเพลงอื่นๆด้วยนี่มันสกิลระดับมาริอาแครีชัดๆไหนใครที่เคยบอกว่าเสียงเธอไม่ดีพอขอให้ไปพบแพทย์หูคอจมูกด่วนไม่แปลกใจเลยที่เพลงนี้ขึ้นอันดับ1 Billboard Hot 100 นาน 6 สัปดาห์เป็นเพลง K-POP หญิงเพลงแรกที่ทำได้ขนาดนี้คือปังไม่ไหวแล้วแม่ส่วนตัวหนัง K-POP Demon Hunters ก็ไม่ใช่ไก่กานะครับคอนเซปต์คือล้ำมากผู้กำกับแม็กกี้คังเขาเอาตำนานมูดังหรือคนทรงเจ้าเกาหลีมามิกซ์กับไอดอลสมัยก่อนคนทรงร้องเพลงไล่ผีสมัยนี้ไอดอลร้องเพลงฮีลใจแฟนคลับคิดได้ไงอ่ะในเรื่องจะมีวงบอยแบนด์ชื่อซาจาบอยส์ซึ่งความจริงเป็นปีศาจขอให้ดูดพลังชีวิตแฟนคลับอุ้ยพล็อตคุ้นๆเหมือนชีวิตจริงใครบ้างไหมนะ หยอกเขาเสียดสีเรื่อง Parasocial Relationship หรือความสัมพันธ์ที่แฟนคลับทุ่มเทให้ไอดอลจนเกินพอดีนั่นแหละงานภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงทีมเดียวกับ Spider-Verse ทำสีสันแสบตาแสงสีเสียงเหมือนดูคอนเสิร์ตจริงความดังของเรื่องนี้คือลามไปทั่วโลกขนาดจังกุ๊ก BTS กับ Wendy Red Velvet ตัวจริงเสียงจริงยังเอาเพลงไปคัฟเวอร์คือโลกจริงกับโลกการ์ตูนเนี่ยมันหลอมรวมกันไปหมดแล้วและข่าวดีสำหรับแฟนๆภาค 2 มาแน่แต่มาปี 2029 จ้าอีก 3 ปีนานจนโลกบวชผู้กำกับบอกว่างานดีต้องใช้เวลาโอเคครับรอได้เพื่อของดีไอ้รอได้เสมอสรุปนะครับGolden Globe ปีนี้คือเครื่องพิสูจน์แล้วว่ากำแพงภาษามันพังทลายลงแล้วและเรื่องราวของอีแจคือแรงบันดาลใจชั้นดีว่า
ถึงวันนี้เราจะล้มหรือโดนปฏิเสธ แต่มันอาจจะเป็นแรงส่งให้เราไปเจอกับสิ่งที่ใช่กว่าในอนาคตก็ได้ ใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลง Golden รีบไปฟังเดี๋ยวนี้ แล้วมาคอมเมนต์บอกไอซ์หน่อยว่าฟังแล้วขนลุกหรือคอแตกถ้าพยายามร้องตามมากกว่ากัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Ice Style CG ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเมาส์มอยระดับโลกแบบนี้ วันนี้ไปฝึกร้องไฮโน้ตก่อนนะ Golden โอ๊ยเจ็บคอ ไปละบาย